มันไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เสียเวลาฮะเป็นโรงงานผลิตพลเมืองไทยอะกว้างเกินไปแล้วก็ตื้นเกินไปมันเอาทุกอย่างแต่มันก็ไม่ลึกสักอย่างอย่างเงี้ยปัญหาของเด็กที่ครูรักเนี่ยครูก็จะชอบใช้ให้ไปทำนู้นทำอย่างนี้ที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนมันคือไม่แฟร์เว้ยกูจ่ายเงินเข้าไปเรียนอ่ะกูต้องได้เรียนดิการศึกษาไทยมุมนึงมันเป็นภาพแทนของสังคมเราเลยนะมันคือแบบภาพแทนของอำนาจนิยมมันคือภาพแทนของการที่แบบเราไม่ได้มีตัวเลือกที่จะเรียนรู้สิ่งอื่นๆที่นอกเหนือไปจากสิ่งที่ระบบการศึกษาป้อนให้อะจำไม่ค่อยได้อะค่ะคือก็รู้สึกว่ามันผ่านไปมาได้จนโตโดยไม่รู้สึกอะไรน่าจะอันนี้ค่ะที่ทำให้มันล้มเหลวผมว่ามันเป็นระบบที่แม่งหลงทางมึงตื่นเช้ามาทุกวันเนี่ยแม่เสียค่าเทอมมาเรียนเนี่ยเพื่ออะไรวะครูไม่เคยพูดเลยนะเรียนไปมีความสุขนะลูกเรียนไปแล้วแบบแฮปปี้จัดการความเครียดได้ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้ผมว่าเรื่องพวกนี้มันสำคัญยิ่งกว่าแบบในตำราด้วยซ้ำอะแต่แบบมันไม่ถูกสอนเลยแล้วเราก็แบบมาคว้าอากาศอยู่ข้างนอกเด็กๆประถมมัธยมแม่งเคยแอบเข้าห้องน้ำครูอยู่แล้วสาเหตุทำไมเราต้องแอบเข้าห้องน้ำครูเพราะห้องน้ำแม่งสกปรกนะฮะคือเรารู้สึกว่าปัญหาสุขภาวะหรือว่าปัญหาเรื่องสุขภาพกินขี้ปี้นอนนี่คือสิ่งที่สามัญที่มนุษย์ควรจะต้องทำแล้วขี้ทำไมเราขี้ที่โรงเรียนไม่ได้ทำไมเราต้องกลับไปนั่งขี้ที่บ้านแล้วเราต้องอั้นขี้ตลอดเวลาเรารู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในระบบการศึกษาที่เราเจอทุกคนก็จะพยายามให้ลูกหลานตัวเองเข้ามาเรียนโรงเรียนดังๆแล้วโรงเรียนดังๆเนี่ยมันก็จะอยู่ไกลเราต้องใช้เวลาตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 กินข้าวบนรถแม่ทุกวันคือกับข้าวมื้อเช้าคือข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวหมูฝอยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันแย่หรอกนะแต่ว่าพอนึกถึงตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากให้ลูกเราต้องพบเจออะไรแบบนั้นพอคุยกับเพื่อนที่เป็นคนพม่าอ้าวประวัติศาสตร์พม่าพูดอีกแบบหรอคุยกับเพื่อนกัมพูชาอ้าวกัมพูชาเขียนอีกแบบหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทำไมตอนนั้นเราถึงถูกการศึกษาทำให้เราเรียนโดยที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนอ่ะมันคือความจริงแบบแอบโซลูทอย่างเงี้ยทำไมเราไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์แบบวิพากษ์ตั้งแต่ต้นหรือประวัติศาสตร์เปรียบเทียบตั้งแต่ต้นทำไมเราไม่มีสายตาที่จะตั้งคำถามต่อปรากฏการณ์ต่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเฮี้ยตรงที่ว่าเรียนจบมาแล้วอ่ะมันต้องอันเลิร์นสิ่งที่เรียนมาแล้วก็รีเลิร์นใหม่อย่างเงี้ยซึ่งถึงจุดนึงวัวก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยงั้นมันแบบแทบจะ1 ใน 4ของชีวิตกูเลยนะเว้ยแบบช่วยเอาเวลาของกูคืนมาถึงปุ๊บเขาก็ฟาดพั่วใส่เราข้างหลังด้วยความเคืองก็หันไปมองหน้าเขาก็เอาไม้เรียวชี้ที่ชายเสื้อของเราหลุดสิ่งที่มันไม่โอเคคือการทำโทษของเขาอ่ะเขาไม่ได้บอกเหตุผลที่ทำโทษก่อนทำโทษเขาไม่บอกให้เรารู้ตัวระหว่างทำโทษเขาไม่ได้มีการพูดคุยกับเราเลยสักคำเดียวอะไรเงี้ยอย่างตัวเองหรือว่าอย่างนักเรียนที่มาเรียนที่คณะเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเก่งมากในการทำตามไกด์ไลน์คือถ้าอาจารย์บอกให้ทำอันนี้ทำทัสนี้ให้สำเร็จด้วยวิธีนี้พวกนี้จะเก่งมากแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราถามเขาว่าทำไมคำถามพวกนี้เด็กๆจะกลัวหรือว่าให้ตอบคำถามที่มันเป็นปลายเปิดจะทำไม่ค่อยได้เพราะว่าเหมือนการศึกษาเรามันเป็นแบบว่าไม่ผิดก็ถูกคือว่ารู้สึกว่าการศึกษาระบบที่เราเรียนมามันแยกตัวเราออกจากชีวิตของเราแล้วก็แยกตัวเราออกจากสังคมที่เราอยู่มันน่าเสียดายมากเลยที่แบบวัวมาจากครอบครัวที่แบบพ่อแม่หย่าร้างกันอะแล้ววัวเรียนจบระบบการศึกษามาแล้ววัวยังไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าอ๋อจริงๆเราก็เป็นแค่แบบเด็กคนนึงในแบบแสนครอบครัวที่พ่อแม่หย่าร้างกันของประเทศไทยอย่างเงี้ยคือมันมีแบบสภาพเศรษฐกิจและสภาพของครอบครัวที่มันเชื่อมโยงกันปัญหามันไม่ได้แบบ personal ขนาดนั้นอะกลายเป็นว่าเรียนจบมาการศึกษายังไม่สามารถทำให้เราหายดราม่าได้เลยแล้วก็ยังซ้ำเติมเราด้วยแบบเรียงความวันแม่หรือแบบเรียงความวันพ่อคือกลายเป็นว่าการศึกษากับสอนภาพความสมบูรณ์แบบซึ่งมันไม่มีอยู่จริงอะรู้สึกว่ามันเฮี้ยเสียเวลาตอบคำถามที่มันเป็นปลายเปิดจะทำไม่ค่อยได้ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 กินข้าวบนรถแม่เราไม่ได้มีตัวเลือกที่จะเรียนรู้สิ่งอื่นๆเชี่ยกูเรียนอะไรวะเนี่ยที่เราเรียนมาไม่ได้ซัพพอร์ตให้เราจะหาตัวตนได้เจอเลย